สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการกินโชว์ค่ะวันนี้เรามีนี่เลยนะคะมาถาดมาเริ่มเลยค่ะเห็นบอยนี่เลยนั่นก็คือส้มตำถาดทะเลนะคะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามากินกันเลยค่ะตอนนี้มีปูสดมีปูดิบมีกุ้งมีหมึกมีหอยแครงแล้วก็มีหอยแมงภู่นะคะก่อนอื่นเราต้องเอาน้ำส้มตำไปใส่ตัวกุ้งก่อนนะคะมันจะได้มีรสชาติแล้วก็เอาน้ำส้มตำไปใส่ตัวปูดิบค่ะมันจะได้ซึมเข้าไปซึมเข้าไปเพราะนี้เราแกะสดๆเลยนะคะกินหอยแครงก่อนแล้วกันว้า หอยเฮียรีวิวหอยค่ะรีวิวปูค่ะโอ้ยไม่มีผ้าเช็ดปากไม่มีผ้าเช็ดปากมุมมามจังเลยกูหนูทำไมกินมุมมามจังลูกก็หนูเป็นคนสอบก้าวอะค่ะไม่เห็นจะต้องแคร์อะไรเลยค่ะหนูเป็นเด็กบ้านนอกหนูก็เป็นเด็กหัวกระโปโลตุยลุยขนมจีนนะคะตุยลุยเลยค่ะตุยลุยเข้าปากฟิน
ปูม้าสดๆค่ะซื้ออย่างมาแล้วปวดอักเต็บใส่นี่ก่อนข้าวเย็นน้ำอย่างน้อยจะได้ทอดน้ำเย็นตู้เย็นรอบนั้นไงโอ้ยเมียกุ้งสดค่ะกุ้งสดหอมมากค่ะปูสดๆเลยกินเฮียกินโห้ยอีห้าภาคมั้งเนี่ยรับแคลเซียมไอโอดีนไปเต็มๆค่ะไอโอดีนจากอาหารทะเลหอยของเราไม่เหม็นเหมือนหอยคนนะคะหอยไม่เหม็นค่ะไม่เหม็นเหมือนหอยคนค่ะหอยคนนะคะเหม็นค่ะหอยคนค่ะอุ้ยอย่างโดดมืดไหลมาค่ะมากินส้มตำกันค่ะพ่อแม่พี่น้องอร่อยมากเลยค่ะเราต้องกินแบบมุมมามนิดนึงนะคะ
ถ้ากินแบบผู้ดีคลิปมันจะยาวมากเลยค่ะนี่เราต้องรีบกินไม่เผ็ดหรอกค่ะปูสดๆของเราหอมมากค่ะอย่าว่ากันเด้อล่ะกินมุมมามน่ะแต่มันแซ่บเนาะอิ่มละเยี่ยมเกลือลงยาเนี่ยเยี่ยมในใจกินหอยให้หมดเพราะถ้าหอยมันถูกน้ำส้มตำมันจะเน่ามันจะเหม็นเหมือนหอยคนขอจบคลิปกันมันยาวแล้วขอจบคลิปการกินส้มตำถาดทะเลเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมติดตามชมช่องของเรากด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็คอมเมนต์ให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณที่รับชมมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย